เหมือนเลยจ้ะเหมือนคิดว่าแบบตอนนี้กำลังอยู่ สวยงามมาก เชียงใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บูบาโนวันนี้เราจะไปทะเลหมอกหาดใหญ่ใครจะไปคิดว่าหาดใหญ่มีทะเลหมอกอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเลยอันนี้เป็นการถ่ายโดยบังเอิญมากๆนะครับทะเลหมอกหาดใหญ่จะเห็นไหมไม่รู้นะตรงนั้นจะเป็นเขาคอหงส์นะเป็นเขาคอหงส์เป็นอะไรอ่ะเขาคอหงส์ที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่อยู่ตรงสวนสาธารณะหาดใหญ่ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเช้านี้ก็ฝนตกเหมือนกันฝนยังไม่หยุดทำให้บนภูเขามีหมอกเยอะมากเดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ตื่นเต้นมากทะเลหมอกหาดใหญ่ มันไม่เชิงแบบเป็นทะเลหมอกหรอกแต่ว่ามันมีหมอกบนภูเขาถ่ายตรงนู้นเลย เห็นไหม ถ้าเห็นอยู่นะ นั่นเขียวๆ เห็นหน่อยๆเห็นแบบเขียวๆอ่ะนี่เลยครับสวนสาธารณะหาดใหญ่ไม่น่าเชื่อวันนี้จะได้มาสวนไม่ได้ตั้งใจเลยขับมาเห็นทะเลหมอกมาก่อนถนนก็ลื่นด้วยนะวันนี้โอเคอันนี้เป็นโค้งหักศอกแล้วนะครับนี่แหละเกียร์หนึ่งต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้นเหมือนเลยจ้ะเหมือนคิดว่าแบบตอนนี้กำลังอยู่ สวยงามมากเชียงใหม่ ถ่ายรูปแล้วมันติดตรงนี้เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าที่มันเป็นทางขึ้นอย่างนี้แล้วมันเป็นแบบเป็นป่าทั้งสองข้างนะ ป่าในเมืองเหมือนเรากำลังไปเที่ยวกันอยู่เลยบรรยากาศได้มากอะเหมือนแบบกำลังจะไปเที่ยวกันอยู่เลยก็สวยอยู่นะก็ไม่ผิดหวังนะขึ้นมาตอนนี้เราเดินลงมาจากรถแล้วนะครับก็มีทีมข้างหลังด้วยแล้วก็มีเรากับอ้นไม่รู้ว่าคิดถูกไหมเนี่ยที่มาคิดถูกไหมวะถูกแล้วแหละถูกแล้วนะคนก็เยอะแต่คนเยอะส่วนใหญ่จะเป็นชาวมาเลเซียสิงคโปร์นะครับที่มากันตอนนี้คือกลัวกล้องจะเปียกมากเลยเพราะว่าไม่ได้เอาโกโปรลงมาโกโปรมันซูมไม่ได้เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูในเมืองหาดใหญ่นะเพราะว่าบนเขาคอหงนะตรงจุดชมวิวเนี่ยมันจะเห็นอะไรนะเมืองหาดใหญ่ด้วยมันเห็นเมืองหาดใหญ่ด้วยนะครับตรงบนจุดชมวิวนะครับตรงนี้จะเป็นกระเช้าให้ข้ามไปฝั่งของพระพรหมไหมเขาเรียกเนี่ยเป็นกระเช้านะครับข้ามภูเขาไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไว้แบบอากาศดีๆจะพามาขึ้นกระเช้าข้ามไปฝั่งนู้นฝนตกกูมาทำไมเนี่ยไม่มีใครแล้วก็ข้างหลังที่เห็นนะครับเป็นพระแต่ว่าตอนนี้เขากำลังอะไรนะปรับปรุงอยู่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
ที่ชาวหาดใหญ่แล้วก็นักท่องเที่ยวนะขึ้นมากราบไหว้ไม่เห็นทะเลแล้วตรงนู้นจะเป็นทะเลนะครับถ้าวันไหนที่ฟ้าเปิดจะเห็นเป็นทะเลแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมืองในเมืองหาดใหญ่เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับตรงนี้สีขาวข้างล่างนี้ลงบันไดไปได้หรือว่าจะขับรถลงไปก็ได้ครับมันก็สวยนะสวยไหมสวยถ้าไม่มีฝนเนี่ยจะสวย นี่ดูหมา เดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับแล้วก็จะกลับลงไปละเพราะว่าฝนเริ่มตกหนักเนี่ยมาชมฝั่งนี้จะเห็นเมืองหาดใหญ่ชัดเจนมากเวลาขึ้นมานะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราจะนั่งกระเช้าเนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายแต่ไม่แน่ใจว่ากี่บาทแต่ว่าหลักร้อยนะครับนี่ฝนตกหนักแล้วครับตอนนี้มาแล้วเมืองหาดใหญ่วิวเมืองหาดใหญ่ก็สวยอยู่นะสวยไหมก็สวยดีฝั่งนั้นจะเป็นเมฆฝนดำครึ้มเลยครับเพื่อส่งสัญญาณบอกเราว่าวันนี้ฝนจะตกทั้งวันถ้ามองจากข้างล่างหมอกข้างบนน่าจะหนามากแต่พอมองจากข้างบนลงไปไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะแต่มันก็มีหมอกไงนั่นไงหมอกในเมืองหาดใหญ่โอเคครับวันนี้ก็พามาดูทะเลหมอกของเมืองหาดใหญ่นะครับในวันที่ฝนตกวันนี้ฝนตกทั้งคืนแล้วก็วันนี้อีกน่าจะทั้งวันนะครับดูจากเมฆฝนที่กำลังมาแล้วเอาล่ะตอนนี้เปียกมาแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบรรยากาศที่ถ่ายให้ดูวันนี้หวังว่าจะชอบกันโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ